คือเด็กพูดเลยนะเดี๋ยวอันนี้เดินเข้าเฟรมมาแล้วก็คุยเลยว่าแบบว่าวิ่งมาก่อนอันนี้ที่คลองเรือเนี่ยมันป่ามันอุดมสมบูรณ์มากนะพี่ท่านก็เล่าเพราะว่ามีการชาวบ้านเขาช่วยกันดูแลรักษาไว้ไปดักไกลๆนะคิดว่าถ้าเป็นถังกว้างแข็ง ทิวจากข้างบนเลยนะทิวจากยอดไผ่แล้วก็เป็นก็บอกว่าทำวิเทศที่ขึ้นมานานแล้วเป็นไงที่ของที่สงขลาร่วมกับชาวบ้านช่วยกันดูแลรักษาป่าที่สงขลาที่เป็นผู้ตำแหน่งที่เป็น